รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการติวเข้มเติมเต็มความรู้นะครับวันนี้พี่เมาส์อยู่ที่โรงเรียนแม่สายประสิทธิศาสตร์นะครับจังหวัดเชียงรายนั่นเองนะครับและวันนี้ผมอยู่กับน้องจ๋าตรงนี้แล้วน้องจ๋าครับแนะนำตัวให้กับเพื่อนๆให้รู้จักหน่อยจ้าสวัสดีค่ะชื่อจริงชื่อนางสาวจิตรภาชัยชนะชื่อเล่นชื่อจ๋ากำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/5 ค่ะแน่นอนจ้าวันนี้เราจะไปติวเข้มนะครับเราจะไปสนุกกันนะครับน้องจ๋าเราจะไปติววิชาอะไรแล้วก็ติวกับอาจารย์คนไหนครับวันนี้เราจะไปติวเข้มนะคะในข้อสอบ A-Level วิชาคณิตศาสตร์ค่ะกับครูพี่อุ๋ยอาจารย์กุลนาถที่ประพันธ์นี้ค่ะครูอุ๋ยนี่ถือว่าเป็นครูในดวงใจผมเลยนะคนหนึ่งเพราะว่าไม่ว่าจะมีการติวเข้มเติมความรู้ในกี่ครั้งแล้วก็ฟังครูอุ๋ยพูดเนี่ยคือผมชอบมากทั้งวิธีการสอนของแกนะครับแล้วก็ทั้งเทคนิคที่เขามีให้เด็กๆด้วยนะครับถ้างั้นหนูจ๋าพร้อมหรือยังจ๊ะพร้อมแล้วค่ะไปติวกันเลยจ้าสวัสดีทุกคนนะครับผมพบกับรายการติวเข้มเติมเต็มความรู้นะครับวันนี้พี่อุ๋ยนะครับกุลนาถที่ประพันธ์นี้เนี่ยจะมาติวในส่วนของวิชาคณิตศาสตร์ A-Level นะครับถามก่อนเลยดีกว่านะครับน้องๆชอบวิชาคณิตศาสตร์ไหมครับ ติวมาหรือยังอ่านมาหรือยังคิดว่าพร้อม 100% ไหมยังใช่ไหมครับยังไม่ค่อยมั่นใจใช่ไหมครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันใครที่ยังไม่เคยเตรียมตัวหรือใครที่เตรียมตัวน้อยเนี่ยวันนี้ต้องฟังนะครับวันนี้ต้องฟังก่อนอื่นนะครับก่อนจะเริ่มเรียนนะครับน้องๆสามารถที่จะดาวน์โหลดนะครับเอกสารนะครับตามข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ www.etvthai.tv นะครับทีนี้เรามาคุยในส่วนของคณิตศาสตร์ A-Level ก่อนน้องทราบไหมว่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยทุกปีเนี่ยคะแนนคณิตศาสตร์จะเยอะหรือน้อยมากนะครับไม่ใช่น้อยธรรมดาต้องใช้ว่าน้อยมาก100คะแนนถ้าเป็น A-Level 1เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ19คะแนนประมาณแบบ19เต็ม100อ่ะน้องส่วนถ้าเป็นคณิต2เนี่ยอยู่ประมาณ25คะแนนเพราะว่าคณิต2เนี่ยมันค่อนข้างง่ายกว่าคณิตศาสตร์อันแรกนะครับทีเนี้ยปัญหาที่มักจะเจอคือบางคนเนี่ยพี่ผมก็ท่องสูตรนะพี่ผมก็จำสูตรนะพี่แต่ทำไมเวลาสอบเนี่ยไม่เห็นทำได้เลยเคยไหมท่องสูตรไปแล้วทำไม่ได้เคยบ่อยไหมถามจริงบ่อยไหมบ่อยแล้วเวลาทำไม่ได้ทำไงเดามั่วเดี๋ยววันนี้ตอนท้ายถ้าน้องฟังจนจบอยากรู้เทคนิคการเดาเลขไหมจะได้เอาไปใช้ใน A-Level ได้เพราะพี่จะบอกเด็กทุกปีว่าถ้าจะเดาต้องเดาแบบมีหลักการไม่ใช่เดาด้วยความเชื่อเด็กส่วนใหญ่ชอบไปเดาข้อ3นะครับซึ่งจริงแล้วไม่ใช่แล้วหลักการจริงๆเป็นยังไงวันนี้อยากฟังไหมครับอยากฟังก่อนจะรู้หลักการเดาเรามารู้วิธีการทำก่อนในการสอบ A-Level เนี่ยพี่จะบอกน้องว่าข้อสอบมีทั้งหมด25ข้อที่เป็นช้อยแล้วก็มี5ข้อที่เป็นเติมอัตนัยนั่นเอง25ข้อที่เป็นช้อยข้อละ3คะแนนตก75คะแนนส่วนเติมคำข้อละ5คะแนนรวมเป็น25คะแนนรวมกันทั้งหมดได้100คะแนนอย่างที่พี่บอกว่าเฉลี่ยตัวประเทศได้คะแนน19ซึ่งพี่บอกเลยว่า19น้อยเกินไปถ้าจะถามว่าคะแนนเท่าไหร่ดีพี่บอกเลยนะครับ50ขึ้นหนูจะต้องมีคะแนนสัก50ขึ้นถ้าเต็ม100ได้50ขึ้นเนี่ยโอกาสที่หนูจะเลือกคณะอะไรก็ตามแล้วติดสูงมากแล้วรู้ไหมว่าเวลาสอบ A-Level 2วิชาที่มักจะเป็นวิชาในการตัดสินการเข้ามหาลัยนอกจากคณิตศาสตร์อีกวิชาคือวิชาอะไรรู้ไหมภาษาอังกฤษเพราะมันเป็น2วิชาที่ใครได้คือได้เลยใครไม่ได้ก็คือจบเลยเรามาเริ่มเรื่องแรกกันเลยครับน้อง
ออกทุกปีครับเขาเรียกว่าเรื่องจำนวนจริงจำนวนจริงเคยเรียนไปแล้วตอนมอะไรครับม.4 ลืมไปยังลืมแล้วไม่เป็นไรเอาโอ้โหขนาดม.5 ม.6 เรียนไปเพิ่งเรียนไปยังลืมเลยงั้นม.4 ลืมไม่เป็นไรครับเล่าให้ฟังครับโจทย์ข้อนี้เป็นข้อสอบปีล่าสุดที่เพิ่งออกไปครับปี66เขาให้สมการ px มาโดย px เขาคือว่า x กำลัง3บวก k ลบ1 x กำลัง2แล้วก็ลบด้วย k กำลัง3สมการนี้มี2ตัวแปรใครกับใคร x กับ k แต่เอาจริงๆแล้วนะตัวแปรเนี่ยที่ไม่ใช่ตัวแปรคือ k ครับ k ที่น้องเห็นจริงๆไม่ใช่ตัวแปรครับเป็นตัวเลขที่เราไม่รู้เพราะฉะนั้นอันดับแรกคือต้องหา k ให้เจอก่อนเพราะตัวแปร x เนี่ยมันเอาไว้แทนค่าทีนี้ถ้าเขาบอกว่า k เป็นอะไรอ่านให้ฟังหน่อยก็บอก k เป็นจำนวนจริงอะไรครับขีดคำว่าลบการพูดคำนี้แปลว่า k ติดอะไรแน่นอนติดลบเขียนโน้ตไว้เลยครับ k เป็นลบ0ใช่ลบไหมไม่ใช่8ใช่ลบไหมไม่ใช่ k ต้องเป็นลบจะลบ1ลบ2ลบ3ไม่รู้แต่ k เป็นลบการที่โจทย์พูดคำนี้มาจำไว้นะแปลว่ามันต้องมี k หลายตัวแล้วเราต้องเลือกตัวที่เป็นลบต่อเลยครับถ้าเศษเหลือจากการหาร px ด้วย x ลบ3เขาบอกว่าเศษเหลือมีค่าเท่ากับ18ขีดเส้นใต้คำนี้ครับตั้งแต่คำว่าเศษเหลือจนถึงคำว่า18อันนี้แหละเขาเรียกทฤษฎีเศษเหลือ1 2 3เขาบอกว่าหาร px ด้วยอะไรพูด x ลบอะไร x ลบ3แปลว่าใครเป็นตัวตั้ง px ใครเป็นตัวหาร x ลบ3หารกันแล้วเหลือเศษเท่ากับ10เท่าไหร่ที่โจทย์ให้มา18เอาน้องเขียนตามพี่ครับแสดงว่าโจทย์ข้อนี้เขาต้องการจะคุยกับน้องว่าเมื่อ px ตั้งหารด้วย x ลบ3เศษคือ18ประโยคนี้เป็นประโยคคลาสสิกออกทุกปีถ้าหนูเจอคำว่า px ตั้งหารด้วย x ลบ3เขาให้น้องครับบอกเศษว่าคือ18จำไว้นะครับให้น้องเอาเลข3ตัวนี้ครับไปแทนใน px ให้น้องเอาเลข3ครับไปแทนใน px ถามหน่อยครับถ้าแทน3ลงไปจาก px จะเป็น p อะไรดังๆใช่แล้วน้องเอา p 3เท่ากับ18นี่เป็นกฎของทฤษฎีเศษเหลือจดไว้อ่ะเอาใหม่1 2 3เอาอะไรแทน3ถามหน่อยถ้าโจทย์ปีนี้เขียนว่า px หารด้วย x ลบ2แล้วบอกว่าเศษเท่ากับ9ไหนตอบไปชื่นใจดิเอาเลขอะไรแทนเขียนว่า p อะไรดังๆเท่ากับอะไรถ้าปีนี้เขียนว่า px หารด้วย x บวก1เสร็จแล้วก็บอกว่าเศษเท่ากับเลข7อย่างนี้ต้องเอา1แทนหรือเอาลบ1แทนดังๆลบ1ต้องเขียนว่า p อะไรพูด p ลบ1เท่ากับ7เอาหาที่ว่างจด2ประโยคนี้ไปด้วยนะครับถึงจะไม่เกี่ยวกับข้อนี้แต่อาจจะออกแบบนี้ก็ได้แต่ขอให้เราจำไว้นะว่าเวลาแทนต้องกับเครื่องหมายเอาพูดตามครับเวลาแทนต้องกับเครื่องหมายแสดงว่าถ้าเขาให้ x ลบ3มาเวลาแทนเลขอะไรบวก3แต่ถ้าเขาให้ x บวก3มาเวลาแทนลบอะไรแค่นี้เองแค่คุณรู้กติกาคุณก็ทำโจทย์นี้ได้แล้วอ่ะทีนี้เป้าหมายของเรามาแล้วครับ p 3เท่ากับ10อะไรที่โจทย์ให้มาดังๆ18เอา3ไปแทนใน px ไหนบอกพี่ดิเขาให้สมการ px มายังให้มาแล้วเราแทนเลข3ลงไปเพราะฉะนั้น x กำลัง3แทน3ไปเป็น3กำลังอะไรดังๆ3กำลัง3เขียนวงเล็บด้วยตามด้วยวงเล็บ k ลบ1 k ไม่รู้ช่างมัน x กำลัง2แทน3เข้าไปเขียนว่า3กำลังอะไรน้อง3กำลัง2ตามด้วยลบ k กำลัง3 k ไม่รู้ไม่เป็นไรเสร็จแล้วจับเท่ากับที่โจทย์ให้มาคือ10อะไรดังๆครับ18เขียนเลยครับเนี่ยแค่นี้เองเอ้าคิดเลขพร้อมพี่อุ๋ยเริ่ม1 2 3 3กำลัง3ได้อะไร9 3กำลัง3คือ3คูณ3คูณ320อะไรครับ27แหมไอหยอกพี่อุ๋ย3ไม่เอานะคะหยอกอะไรพี่จริงจังมากเลยเมื่อกี้ต่อมาตัวที่2 3กำลัง2ถึงจะได้อะไรพูด9คูณในวงเล็บ9เจอ k เป็น 9k 9เจอลบ1เป็นลบ9เสร็จแล้วตามด้วยลบ k กำลัง3ครับเท่ากับ18ต้องแบบนี้สิน้องนะครับเสร็จแล้วคิดเลขพร้อมพี่อุ๋ยหน่อย27ลบไป9เหลือเท่าไหร่น้อง18ทางขวาก็มี10อะไรเหมือนกัน18เจ้าไม่เจ้า
เจ้าสิครับตัดครับน้องนี่แสดงว่าคนออกข้อสอบใจดีครับให้ตัวเลขมาเจ้ากันตอนนี้เหลือ9อะไรดังๆ 9k ลบ k กำลังอะไรดังๆใช่เท่ากับ0ดึงใครออกมาตัวร่วมดึง k ถ้าดึง k ออกมาในวงเล็บเหลืออะไรอ้าวช้าๆ1 2 3 9อะไร9ลบ k กำลัง2เพราะเราดึง k ไปตัวหนึ่งจากกำลัง3เหลือกำลัง2เฮ้ย9มันคือ3อะไร3กำลัง2เพราะฉะนั้นเราสามารถมองเป็นหน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2ได้ไหมได้เรียนหนังสือมาจนถึงม.6 ใครจำสูตรนี้ได้มั่งหน้ากำลัง2บวกหลังกำลัง2แยกเป็นกี่วงเล็บ2วงเล็บอันนึงคือหน้าบวกอะไรหลังอันนึงคือหน้าลบอะไรเขียนไปใครบอกโหพี่พวกนี้ตามไม่ทันเลยจดไว้ก่อนครับน้องทีนี้เราจะแยกแฟกเตอร์ครับมันจะได้เป็น k หน้าบวกหลังก็เป็น3บวก k หน้าลบหลังก็คือ3ลบ k จับเท่ากับ0เพราะฉะนั้น k ของน้องจะมีทั้งหมด3คำตอบเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันว่า3คำตอบมีอะไรบ้างไม่ต้องรีบนะครับใจเย็นๆเริ่มจากคำตอบที่1 k เฉยๆตอบเลขอะไรเลยครับน้อง0ตัวที่2 3บวก k กับเครื่องหมายไปลบอะไรดังๆลบ3เก่งมากตัวสุดท้าย3ลบ k กับเครื่องหมายจากลบกลายเป็นเลขอะไรสวยๆ3เขียนไปแค่นี้น้องก็จะรู้ k 3ตัวแล้วโจทย์บอกว่า k เป็นจำนวนจริงอะไรน้องจริงลบแสดงว่าคำตอบต้องเลือก k เป็นบวกหรือ k เป็นลบและตัวที่น้องเลือกคำตอบนั่นคือนี่แหละน้องลบ3วงไว้เลยแสดงว่าตอนนี้0ไม่เอา3ไม่เอาใช้ลบ3ถ้าโจทย์บอกว่า k เป็นจำนวนจริงบวกเลือกอะไรเลือก3ถ้าโจทย์บอกว่า k เป็นจำนวนจริง0ตอบอะไร0ตอนนี้ k เป็นลบ3แล้วทีนี้มีข่าวดีมาบอกรู้ k ยังรู้ k แล้วถ้ารู้ k แล้วเราสามารถเอา k แทนย้อนกลับไปสมการตอนแรกได้ไหมได้ทุกคนเรามาช่วยกันแทนเลยนะใครไม่แทนไม่รู้แล้วนะพี่อุ๋ยแทนของพี่แล้วนะเพราะฉะนั้นพี่จะเอาลบ3แทนเข้าไปในสมการ f(x) ทุกคนเขียนไหมครับเพราะฉะนั้น f(x) ของเราf(x) ของเราก็จะเท่ากับเริ่มจากตัวแรกกันเลยครับ x กำลังอะไรครับตอนแรก x กำลัง3เขียน x กำลัง3ตามด้วย k ลบ1 x กำลัง2 k เมื่อกี้คือลบอะไรน้องลบ3ลบ3ลบ1รวมเป็นลบอะไรครับลบ4ก็จะกลายเป็นลบ4 x กำลัง2ดีมากตัวสุดท้ายคือตัวที่ระวังครับพอเขาเอา k กำลังอะไรน้อง k กำลัง3เมื่อกี้ k คือใครเมื่อกี้ลบ3เอาลบ3ยกกำลังอะไรก่อนยกกำลัง3จำได้ไหมครับว่า3ได้20อะไร27แต่ถ้าลบ3กำลัง3ต้องกลายเป็นลบ20อะไรแต่ข้างหน้ามันมีเครื่องหมายอะไรอยู่ลบเลยเบิ้ล2ครั้งลบเจอลบเป็นอะไรน้องบวกเพราะฉะนั้นกลายเป็นบวก27ครับใครไม่ทันก็เขียนบวก27รอไว้ก่อนไม่ต้องคิดมากมีข่าวดีมาบอกรู้ f(x) หรือยังไม่ใช่ f(x) ต้องเป็น p อะไรขอโทษ px พี่อุ๋ยเขียนผิดขอโทษนะครับตอนนี้รู้ px หรือยังครับรู้แล้วไปดูคำถามสุดท้ายตอนจบดังๆเขาบอกว่าเศษอะไรครับเศษเหลือจากการหาร px ด้วย2อะไรพูด2 บวก 1เอาอะไรตั้งเหมือนเดิม p อะไร px แต่หารด้วย2อะไรน้อง2x บวก 1เขียนไปเลยหารด้วย 2x บวก 1โจทย์ถามว่าเหลือเศษเท่าไหร่ทีนี้จะดูว่าใครตอบถูกไหมช้าๆนะเคยสอนว่าถ้าสมมติไม่มีเลข2เอาอะไรไปแทนไหนบอกพี่อุ๋ยดิลบ1ไปแทนแต่โจทย์ของน้องมีเลข2ข้างหน้า x เพราะฉะนั้นเอา2ตัวนี้ไปหารลบ1แปลว่าเวลาแทนต้องแทนลบ1ส่วนอะไรครับส่วน2ครับไหมพี่อุ๋ยหนูงงค่ะสมมุติถ้าไม่มี2ข้างหน้าแทนแค่ลบอะไรพออย่างเดียวดังๆลบ1แต่ถ้ามี2ข้างหน้าต้องเป็นลบ1ส่วน2แล้วถ้ามันเป็น 3x บวก 1ต้องเป็นลบ1ส่วนใครถ้าเป็น 4x บวก 1ต้องเป็นลบ1ส่วนใคร4เข้าใจยังเพราะฉะนั้นต้องมีตัวหาร x ด้วยเขียนไปเรียบร้อยครับผมเพราะฉะนั้นนะครับวงตรงนี้ก็ได้ครับวงเลข2ตรงนี้ครับแล้วก็วง2ตรงนี้ครับว่า2ไปหารข้างล่างเพราะฉะนั้นข้อนี้เวลาแทนครับเศษต้องแทนด้วยลบ1ส่วน2แทนเลยครับน้องกลายเป็นลบ1ส่วน2ยกกำลังอะไรครับ
ยกกำลัง3ครับผมลบด้วย4วงเล็บ x x แทนด้วยลบอะไรเหมือนกันครับลบ1ส่วน2กำลัง2ครับบวกกับ20อะไรข้างหลังสุดครับน้อง27เอาเขียนน้องครับช่วยกันคิดเลขกันครับลบ1ส่วน2ยกกำลัง3ครับติดลบไม่ติดลบติดลบเพราะกำลัง3เป็นเลขคี่ต้องติดลบ1ส่วน2กำลัง3ได้1ส่วนอะไรครับ1ส่วน8โอเคช่วยกันนะครับต่อมาโดยที่2ครับลบ4วงเล็บลบ1ส่วน2กำลัง2ลบ1ส่วน2กำลัง2เป็นบวกหรือเป็นลบเป็นบวกเพราะกำลังคู่1ส่วน2กำลัง2ได้1ส่วน4แล้วบวก27เขียนไปเลยเฮ้ย4กับ4เจ้าปะเจ้าค่ะ4กับ4เจ้าครับตรงกลางเหลือลบอะไรครับผมลบ1ข้างหน้าเป็นลบ1ส่วน8ก็จะเป็นลบ1บวกกับ27เอาอะไรรวมกันก่อนให้มันง่ายลบ1กับ27เหลือ20อะไรครับ26ก็จะเป็นลบ1ส่วน8บวก26ทำคอลนให้26มีส่วนอะไรเหมือนกับตรงหน้าส่วน8โดยการเอา8คูณบนกับคูณอะไรคูณล่างดีมากเลย8ข้างล่างก็กลายเป็นเลข8คูณบน8 6 48ทด4 8 2 16บวก4เป็น20กลายเป็น208สุดท้าย208ลบ1ข้างหน้าคำตอบของน้องตอบ200อะไรครับ207ส่วน8นี่คือคำตอบครับช้อยข้อไหนถูกข้อ4มีหลายคนสงสัยว่าพี่อุ๋ยเมื่อกี้ตอนแรกพี่บอกว่าอย่าไปเดาช้อย3ทำไมอะพี่เพราะข้อสอบช้อย25ข้อเขาไม่ได้ออกข้อ3เยอะที่สุดน้องให้น้องเดาเขาออกช้อยไหนเยอะสุดเท่ากันนี่น้องข้างหลังเก่งมากออกเท่ากันเก่งมากครับเขาออกเฉลี่ยเท่ากันออกเฉลี่ยประมาณข้อละ5คะแนนข้อละ5ข้อแสดงว่าในข้อสอบจะมีช้อย1กี่ข้อช้อย4กี่ข้อช้อย5กี่ข้อใช่แล้วเด็กคนไหนที่เข้าไปแล้วกาดิ่งเช่นกาดิ่งข้อ3เลยดิ่งข้อ3เลยเขาจะถูกทั้งหมดกี่ข้อ5ข้อ5คูณ3ได้เท่าไหร่น้อง15คะแนนรู้ยังว่าทำไมคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่19คะแนนเพราะมีคนดิ่งแล้วเอาไปเฉลี่ยถัวกันเลยดึงคะแนนลงมานี่คือความจริงเพราะฉะนั้นพี่มาบอกตรงนี้เลยว่าเราถึงอย่าไปตอบข้อ3อย่างเดียวเพราะมันเฉลี่ยเท่ากันเฉลี่ยเท่ากันเดี๋ยวสอนการเดาให้ตอนท้ายไม่ต้องกลัวพี่จะบอกน้องอยู่แล้วต่อมาครับไปดูข้อที่2ครับขีดคำว่าผลบวกคำตอบขีดกันเลยคำว่าผลบวกคำตอบแปลว่าเอาคำตอบมาทำอะไรกันบวกกันเขาให้สมการมาอุ๊ยเจอตัวนี้อีกแล้วเขาเรียกตัวนี้ว่าอะไรสัญลักษณ์เนี้ยใครรู้มั้งแอปอะไรแอบสูตถามหน่อยชอบแอบสูตไหมไม่ชอบไม่มีใครพี่ยังไม่ชอบเลยขนาดเป็นคนสอนเลขอะแต่ข้อสอบออกแอบสูตไหมออกปีละ2ข้อ A level จะมีแอบสูต2ข้อแล้วใน2ข้อจะออกสูตรนี้ทุกปีเอาไม่เอาบอกสูตรให้เอาไม่เอาจดสูตรเลยครับน้องใครไม่เอาเสียดายมากจดครับถ้าไปเจอ absolute x เท่ากับ a จดสูตรนะครับ f x เท่ากับ a ให้น้องถอด f เหลือ x ทางขวาเขียน a กับลบ a รอไว้เลยนี่เป็นสูตรที่ออกข้อสอบทุกปี f x เท่ากับ a นี่จำไว้เลยนะครับจับแม่งถอด f ทางขวาเขียน2คำตอบ a กับลบ aไหนบอกพี่อุ๋ยชื่นใจดิโจทย์ให้ f(x) กำลัง2ลบ72เท่ากับ x ฝั่งไหนเป็น a พูดมาเลยไม่ต้องกลัวผิดก็ช่างมันฝั่ง x แสดงว่าเวลาถอด f ทางขวามีกี่คำตอบ2คำตอบถอด f ก่อนเขียนว่าอะไรทางซ้าย x กำลัง2ลบ72ดีมากทางขวามีใครบ้าง x กับลบอะไรดังๆแค่นี้เองออกปีละข้อนึงอีกสูตรเนี้ยอีกสูตรหนึ่งเดี๋ยวไปดูตามคลิปเอาอย่างนี้แปลว่าเราต้องแยกเป็น2กรณีกรณีที่1จับ x กำลัง2ลบ72เท่ากับ x กรณีที่2จับ x กำลัง2ลบ72เท่ากับลบ x เอาเขียนไปเลยต่อมาครับย้าย x ไปครับ1 2 3 x อะไรขึ้นก่อนเร็ว x กำลัง2ลบอะไรครับลบ x แล้วก็ลบด้วยอะไร72เอาอีทางขวาจัดเอง1 2 3ย้ายไปเขียนว่า x กำลังอะไร
x กำลัง2บวกอะไรครับบวก x ลบ7อะไร72เสร็จแล้วแยกแฟกเตอร์ครับใครแยกไม่เก่งไม่เป็นไรกลับไปซ้อมเอาแยกได้กี่วงเล็บ2วงเล็บใส่ x กับ x ก่อนเลยไอ้น้องใครคูณกันได้72ที่น้องเคยท่องสูตรคูณมา9กับอะไร8โอ้โหน้องสุดยอดเขียน9กับ8รอไว้เลยจะบอกว่าอีกก้อนหนึ่งก็เหมือนกันเขียน9กับ8รอไว้เลยถามตรงๆตอบผิดไม่ว่ากันอันแรกมันเป็นลบ 1x ใครต้องเป็นลบ9เป็นลบใครเป็นบวก8สุดยอดน้องตัวที่2เขียนบวก 1x ใครเป็นบวกไอ้น้อง9ใครเป็นลบ8อันนี้เขาเรียกการแยกแฟกเตอร์แต่ถ้าน้องบอกพี่อุ๋ยอยากฝึกแยกแฟกเตอร์ให้มันเก่งกว่านี้ไปดูในคลิปได้ครับน้องนะดูย้อนหลังใน ETV ได้เลยนะครับหรือจะดูใน YouTube ก็ได้นะครับพิมพ์คำว่าพี่อุ๋ยมีเรื่องแยกแฟกเตอร์รอไว้เลยจำได้ไหมที่พี่บอกว่าเวลาตอบต้องอย่าลืมกลับเครื่องอะไรด้วยเครื่องหมายเอาไหนโชว์ดิอันแรก x ลบ9ตอบเลขอะไร9อันที่2 x บวก8ตอบลบอะไรพูดนี่ลบ8ใช้ได้วะน้องอันต่อมา x บวก9ตอบว่าลบอะไรพูดลบ9อันสุดท้าย x ลบ8ตอบอะไรน้อง8เพราะฉะนั้นขอแสดงความยินดีด้วยครับแค่จำสูตรแอปก็เรียบร้อยแล้วมีทั้งหมดกี่คำตอบทั้งหมด4คำตอบมีใครบ้างพุทธ9ลบ8ลบ9 8โจทย์ถามผลอะไรคำตอบผลบวกแปลว่าเอา4ตัวทำอะไรกันบวกกันและน้องรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าเอา4ตัวบวกกัน0เจ้าไม่เจ้าช้อยไหนถูกผิดโดนหลอกนี่แหละสิ่งที่เกิดขึ้นกับรุ่นพี่น้องนี่คือที่เขาเสียชีวิตรุ่นพี่น้องตายตรงนี้บ้าบอที่สุดเลยทำไมน้องเผลออย่างนี้ได้ยังไงฟังน้องนี่มันแอปอะไรถามหน่อยว่าตั้งแต่หนูเรียนแอปสลูดมาตั้งแต่เด็กอะถอดออกมาต้องห้ามติดอะไรอันนี้รู้ไม่รู้แล้วทำไมเป็นอย่างนี้แล้วถามหน่อยเอ็กติดลบได้ไหมโอ้โหไม่ได้ตอบ4ตัวครบเลยเมื่อกี้อันไหนใช้ไม่ได้กับอะไรใช้ไม่ได้เพราะว่า x ห้ามติดอะไรเนื่องจากถอดแอบสูตมาห้ามติดลบเพราะฉะนั้นคำตอบจริงๆเหลือกี่ตัวใครกับใครให้โอกาสตอบใหม่บวกกันตอบเท่าไหร่ข้อนี้โอ้โหตายไปกี่รอบแล้วเนี่ยอย่าให้ต้องไปงานศพนะน้องตอบช้อย4น้องว่ามีคนเผลอแบบนี้เยอะไหมอย่าให้เกิดกับเราปีนี้นะโดนทุกปีเลย หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิทยาการข้อมูลและการวิเคราะห์เชิงธุรกิจนะครับของคณะเราก็เป็นหลักสูตรแรกของประเทศไทยนะครับหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาวิทยาการข้อมูลและการวิเคราะห์เชิงธุรกิจนะครับก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ตลาดแรงงานของประเทศไทยในปัจจุบันนะครับคือปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เนี่ยทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วว่าข้อมูลเนี่ยมีอยู่มากมายนะครับเราสามารถหาได้จากทุกที่นะครับบวกกับมีเซ็นเซอร์ต่างๆที่ถูกพัฒนาขึ้นมานะครับเพื่อช่วยเก็บข้อมูลมากขึ้นนะครับแล้วก็มีทั้งไม่ว่าจะเป็นรูปภาพเสียงนะครับหรือว่าจะเป็นวิดีโอหรือว่าจะเป็นข้อมูลทางธุรกิจนะครับมีมากมายเลยนะครับเพียงแต่ว่าข้อมูลเหล่านี้เนี่ยจะไม่มีประโยชน์ถ้าเกิดเราไม่เอามาใช้มันอย่างถูกวิธีนะครับคือเราต้องมีการเอามาวิเคราะห์ใช่ไหมครับเอามาสังเคราะห์นะครับเพื่อที่จะเอามาเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจกับบริษัทต่างๆ
คือตอนสมัยผมเรียนม.ปลายครับผมได้ทำโปรเจกต์เกี่ยวกับการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับผมตอนนั้นผมก็รู้สึกว่าโปรเจกต์ที่เราทำเนี่ยหรือว่าการที่เรามีข้อมูลมากๆแล้วเราสามารถนำมาวิเคราะห์ได้เนี่ยมันสามารถสร้างประโยชน์มีมูลค่าครับผมก็เลยสนใจเรื่องเกี่ยวกับการวิเคราะห์ข้อมูลตั้งแต่นั้นมาครับผมก็เริ่มหาข้อมูลแล้วว่าในไทยเนี่ยมีหลักสูตรไหนบ้างหรือว่ามีมหาลัยไหนบ้างครับที่สอนเกี่ยวกับเนื้อหาประมาณนี้ตามความสนใจของเราครับก็จุดเด่นของหลักสูตรนี้นะครับก็เป็นการได้ hands on จริงๆนะครับได้ทำข้อมูลจริงๆนะครับโดยมีโจทย์จากบริษัทต่างๆเข้ามาตามวิชาต่างๆนะครับแล้วก็หลักสูตรของเราเนี่ยยังแบ่งออกเป็น2 track นะครับคือนักศึกษาสามารถนะครับทำ senior project นะครับแล้วก็ฝึกงานหรือว่าจะนะครับทำ senior project แล้วก็ทำสหกิจการทำสหกิจเนี่ยคือการที่นักศึกษาเนี่ยสามารถเข้าไปปฏิบัติงานจริงกับที่บริษัทเลยนะครับแล้วก็จบก็คือในช่วง2 เทอมแรกครับก็จะเรียนพื้นฐานเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศตั้งแต่ความรู้ทั่วไปทางด้าน IT ครับผมแล้วก็เนื่องจากที่เราเรียนเกี่ยวกับการวิเคราะห์ข้อมูลเนาะเราก็ต้องแบบมีพื้นฐานทางด้านคณิตศาสตร์ครับในช่วงแรกก็จะเรียนเกี่ยวกับพื้นฐานทางด้านคณิตศาสตร์หมดเลยแล้วก็ในช่วงเทอมที่2ครับก็จะได้เรียนลึกมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Finance เรื่องการบัญชีเรื่องทางสถิติขั้นสูงครับหรือไม่ก็จะเป็นทางด้านเว็บหรือทางด้านdata science เชิงลึกครับผมประมาณนี้หลังจากนั้นนะครับพอในช่วงปี3ครับผมก็จะเป็นเรื่องการเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับ machine learning การทำ data visualization จนไปถึงการเกี่ยวกับทางด้าน AI ก็มีครับผมก็จะมีทั้งเรียนทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติครับผมก็เกือบทุกวิชานะครับก็จะมีการแทรกปฏิบัติเข้าไปตลอดนะครับเพราะฉะนั้นนักศึกษาที่จบจากที่นี่นะครับก็จะสามารถทำงานได้นะครับทำงานได้จริงครับผมแล้วก็เราก็มีหลักสูตรของเราเนี่ยก็จะมีการความร่วมมือกับบริษัทเอกชนนะครับเพื่อเอาโจทย์จริงเข้ามาใช้เป็นปัญหาในการแก้ปัญหาการเรียนรู้ด้วยครับได้เห็นคุณค่าของตัวข้อมูลมากขึ้นนะครับเราเห็นประโยชน์ของมันในหลากหลายมิติมากขึ้นนะครับผมเรารู้สึกว่าการที่เรามีข้อมูลต่างๆเนี่ยมันมีประโยชน์จริงๆนะส่วนทางด้านการพัฒนาประเทศนะครับผมก็คือผมยกตัวอย่างเลยนะครับอย่างทัฟฟี่ฟองดูระบบทัฟฟี่ฟองดูของที่ผู้ว่าชัดชาติครับนำมาใช้ครับเราจะเห็นว่าเขาครับทำการเก็บข้อมูลจากการที่แจ้งปัญหาต่างๆมาใช่ไหมครับการที่เรามีข้อมูลเยอะขนาดนั้นนะครับถ้าเกิดสมมติเรานำข้อมูลนั้นมาวิเคราะห์ได้เนี่ยเราก็จะสามารถรู้ว่าเราควรปรับนโยบายยังไงเราควรที่จะพัฒนาระบบตรงไหนมากขึ้นนะครับผมอาชีพที่สามารถทำได้หลังจากจบไปแล้วนะครับก็เช่น data scientist ครับผม data engineer นะครับ machine learning engineer หรือว่าจะเป็น business analyst เป้าหมายของผมหลังจากเรียนจบส่วนตัวผมนะครับก็สนใจอาชีพ machine learning engineer นะครับผมก็คือที่จะทำเกี่ยวกับสร้างโมเดลหรือสร้าง AI ครับคอยวิเคราะห์ข้อมูลหรือว่าตอบโจทย์ทางภาคธุรกิจครับผมข้อมูลก็เช่นข้อมูลตารางข้อมูลทางด้านรูปภาพเสียงหรือข้อมูลทางด้านภาษาครับซึ่งข้อมูลเหล่านี้ครับเราสามารถพบเจอได้ในชีวิตประจำวันเลยครับก็ตัวผมเองนะครับก็จะเป็นคนที่คอยวิเคราะห์ข้อมูลเหล่านั้นนะครับแล้วก็เอาข้อมูลเหล่านั้นเอาผลลัพธ์ที่ได้หรือว่าโมเดลที่ทำนายหรือว่าวิเคราะห์ครับไปประยุกต์ใช้ในภาคธุรกิจหรือว่างานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับผมครับสำหรับน้องๆที่จะเข้ามหาวิทยาลัยนะครับก็อยากจะให้ลองคิดถึงสิ่งที่ตัวเองชอบนะครับว่าตัวเองชอบอะไรนะครับแล้วก็ถ้าคุณชอบอย่างนั้นเนี่ยคุณจะสามารถเรียนได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ลองค้นหาตัวเองนะครับลองดูว่าตัวเองมีความถนัดทางด้านไหนชอบอะไรเรียนแล้วมีความสุขก็ให้เลือกทางนั้นครับผมสำหรับนักเรียนนะครับที่ต้องการที่จะเข้าหลักสูตรนี้นะครับก็เรารับทั้งสายวิทย์และสายศิลป์นะครับเราไม่ได้จำกัดสายนะครับขอแค่ว่านักเรียนคนนั้นเนี่ย
มีความตั้งใจชอบและอยากจะมาเรียนนะครับแล้วก็แน่นอนครับต้องชอบคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ต้องชอบคณิตศาสตร์ เอาต่อมาเรื่องที่ 2 เรื่องแรกจบไปแล้วจำนวนจริง เรื่องที่ 2 ครับตรรกศาสตร์เรื่องนี้เคยเรียนไหมลืมยังขอทวนได้ไหมไม่ใช่ไม่ไว้ใจโบพี่อุ๋ยครับไม่ไว้ใจดูเหรอคะไว้ใจแต่ก็อยากทวนใครจำเครื่องหมายนี้ได้มั่งเครื่องหมายสัญลักษณ์นี้เขาเรียกอะไรครับและทุกคนจดครับและเวลาจำและให้จำแบบพี่อุ๋ยครับจริงและจริงได้จริงเขียนไปเลยครับทีมาจากคำว่าจริงจริงและจริงได้จริงเขียนโน้ตไว้จริงและจริงได้จริงพูดพร้อมกันจริงและจริงได้จริงจะมีแค่กรณีจริงและจริงได้จริงแต่ถ้ามีเท็จเมื่อไหร่ไม่ต้องสนว่าเท็จและกับอะไรก็ตามตอบอะไรได้เลยตอบเท็จจดไว้เพราะฉะนั้นจำไว้นะฮะจริงและจริงได้จริงถ้าเท็จและกับอะไรก็ตามตอบเท็จจบสรุปและจะได้จริงเมื่อไหร่จริงและจริงเท่านั้นจำไว้นะจบตัวที่ 2ครับใครรู้จักตัวนี้ไหมเป็นพี่น้องกับตัวและเขาเรียกตัวอะไรตัววีหรือทุกคนจดหรือใครจำไม่ได้จดกันเลยหรือเวลาจำหรือให้จำว่าเท็จหรือเท็จได้เท็จเขียนโน้ตไว้ครับเท็จหรือเท็จได้เท็จนี่เขียนไปเลยครับเท็จหรือเท็จได้เท็จแต่ถ้ามีจริงหรือใครรู้ไหมตอบอะไรตอบจริงเอาใหม่ทุกคนท่องครับเท็จหรือเท็จได้เท็จใช่จำไว้นะมีกรณีเดียวเลยนะเท็จหรือเท็จถ้ามีจริงหรือเมื่อไหร่ตอบอะไรดังๆอย่ายอมแพ้นะน้องนะครับอย่ายอมแพ้ต้องสู้ต่อมาที่ 3ครับลูกศรครับท่าแล้วนี่ตัวนี้เรียกท่าแล้วนี่เพราะฉะนั้นคนเราต้องอย่าไปยอมแพ้นะครับท่าแล้วใครจำท่าแล้วได้มั่ง1 2 3หน้าจริงหลังเท็จได้อะไรดังๆได้เท็จจำไว้เลยออกข้อสอบทุกปีหน้าจริงหลังเท็จได้เท็จนี่หน้าจริงหลังเท็จได้เท็จมีกรณีเดียวแต่ถ้าข้างหน้าขึ้นด้วยเท็จข้างหลังไม่ต้องสนใจช่างตอบเลยว่าได้จริงหรือถ้าข้างหลังตามด้วยจริงก็ตอบจริงเพราะฉะนั้นท่องไว้นะครับถ้าแล้วจะมีเท็จกรณีเดียวหน้าจริงหลังเท็จพูดตามดังๆหน้าจริงหลังเท็จได้เท็จท่องไว้นะนี่คือเครื่องหมายท่าแล้วออกทุกปีตัวสุดท้ายแล้วครับยินดีด้วยก็คือตัวที่เป็นลูกศร2หัวใครรู้มั้งเขาเรียกอะไรก็ต่อเมื่อเขียนไปเลยก็ต่อเมื่อจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะเพราะเวลาสอบเนี่ยน้องจำสัญลักษณ์ได้ก็พอแล้วก็ต่อเมื่อให้จำว่าถ้า2ข้างหน้าตาเหมือนกันได้จริงต่อให้เท็จเหมือนกันก็ได้จริงจดไว้เลยหน้าตาต้องเหมือนกันถึงจะได้จริงโน้ตไว้เฮ้ยรู้จักสัญลักษณ์อย่างนี้ไหมใครเคยเห็นไหมตัวอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไรยึกอย่างเงี้ยนิเศษจะเป็นตรงข้ามถ้านิเศษจริงกลับเป็นอะไรดังๆเท็จแต่ถ้านิเศษเท็จกลับเป็นอะไรดังๆจริงเก่งมากจดไว้ด้วยครับน้องเรื่องแรกเมื่อกี้เราติวเรื่องจำนวนอะไรไปดังๆจำนวนจริงเรื่องนี้กำลังติวตรรกศาสตร์เอาให้ได้น้องเอาใจช่วยเริ่มไปดูเรื่องตรรกศาสตร์กันครับพร้อมนะครับเขาบอกว่าให้ PQRS แสดงว่ามีทั้งหมดกี่ตัวทั้งหมด4ตัวเป็นประพจน์โดยกำหนดว่าให้ก้อนนี้ทั้งก้อนมีค่าความจริงเป็นเท็จทุกคนครับขีดเส้นใต้คำว่าเป็นเท็จแสดงว่าก้อนนี้เป็นเท็จพี่ถามตรงๆเลยตัวไหนเป็นตัวเชื่อมตรงกลางถ้าแล้วเก่งมากวงเลยครับตัวนี้เป็นตัวเชื่อมตรงกลางแสดงว่าตัวนี้เป็นเท็จทุกคนใส่เลยครับ F แต่เขาบอกว่าเป็นเท็จแสดงว่าตัวเชื่อมตรงกลางตัวนี้เป็นเท็จเฮ้ยให้ท่องเมื่อกี้ใครจำได้ลูกศรถ้าแล้วเป็นเท็จหน้าต้องเป็นอะไรจริงหลังต้องเป็นอะไรเท็จ
เพราะฉะนั้นจริงใส่ข้างหน้าเลยครับตรงเครื่องหมายและวงเล็บนี้เลยส่วนเท็จใส่ตรงเครื่องหมายถ้าแล้วตรงนี้เพราะเป็นตัวเชื่อมของข้างหลังจดไว้อย่าใส่ผิดที่นะใครใส่ผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะน้องตั้งใจฟังให้ดีหน้ากับหลังใครสั้นกว่าเพราะฉะนั้นทำตัวสั้นก่อนตัวข้างหน้ามันเชื่อมด้วยอะไรไอ้นี่เขาเรียกอะไรใครจำได้เขาเรียกอะไรและจะจริงเมื่อไหร่จริงกับจริงแสดงว่าข้างหน้าจริงข้างหลังก็จริงแต่ข้างหน้ามันมีนี่อะไรอยู่นิเศษใส่เลยจริงกับจริงใส่ไปเลยครับตรงนิเศษจริงแต่ถ้านิเศษจริงตัวพีใช่จริงไหมไม่ใช่พีต้องกลับจากจริงเป็นอะไรดังๆครับเท็จแสดงว่าตอนนี้พีเป็นเท็จขีดเส้นใต้นี่อยู่ๆก็รู้พีแล้วรู้ใครอีกรู้คิวเป็นอะไรน้องจริงแสดงว่าตอนนี้วงเล็บข้างหน้ารู้พีรู้คิวแล้วทุกคนไงหน้านิดนึงสมมุติถ้าพี่อุ๋ยไม่มีนิเศษถามว่าอย่างเงี้ยพีเป็นอะไรเลยตอนแรกจริงเลยแต่พอมีนิเศษพีต้องกลับเป็นอะไรดังๆเท็จตรงนี้ระวังนะเวลาสอบอย่าลืมนะข่าวร้ายรู้แค่2ตัวครบหรือยังขาดอีก2ตัว R กับใคร R กับ S ไม่เป็นไรอ่านต่อครับน้องข้างหลังนี่มันเครื่องหมายท่าอะไรครับน้องท่าแล้วจะเท็จเมื่อไหร่หน้าต้องจริงหลังต้องเท็จข้างหน้าจริงใส่ตรงนิเศษก่อนข้างหลังเท็จใส่ตรงก็ต่อเมื่อเอาดีมาดีวะก็มาดีครับมีข่าวดีมาบอกอารู้ยังแต่อาใช่จริงไหมไม่ใช่อาต้องกลับเป็นไม่โดนหลอกแล้วเว้ยคำถามสุดท้ายนี่มันเครื่องหมายก็ต่ออะไรน้องใครจำได้ก็ต่อเมื่อเนี่ยมันจะต้องหน้าตาทำอะไรกันเหมือนกันถึงจะได้อะไรจริงแต่นี่มันได้จริงหรือได้เท็จแสดงว่าหน้าตามันต้องไม่อะไรกันไม่เหมือนกันแล้วพี่ถามว่า R กับ S รู้ใครเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ R เป็นอะไรครับ R เป็นเท็จแสดงว่า S ต้องเป็นอะไรจริงครับมันต้องไม่เหมือนกันเก่งมากน้องเชื่อไหมว่าแค่เนี่ยน้องก็ได้3คะแนนแล้วรู้ครบยังครบแล้วสรุปให้ฟังหน่อย P เป็นใครน้อง P เท็จ Q เป็นอะไรน้อง Q จริงขอบใจน้องนะครับ R เป็นอะไรน้อง R เท็จ S เป็นอะไรน้อง S จริงเขียนสรุปไว้เลย4ตัวครบแล้วนี่4จตุรเทพ4 คิงมาแล้วเนี่ยโอ้โหเขาบอกว่ามีค่าความจริงเป็นจริงแสดงว่าช้อยที่ตอบต้องตอบช้อยที่เป็นอะไรดังๆเป็นจริงมาแทนค่ากันดีกว่าช้อยที่1เริ่มอันนี้มันเป็นนิเศษจำได้ไหม P เป็นเท็จนิเศษกลายเป็นอะไรน้องจริง R เป็นอะไรน้อง R เป็นเท็จใครจำได้จริงแล้วเท็จได้อะไรได้เท็จใช่ข้อแรกไหมไม่ใช่เขาถามเป็นจริงเขาถามว่าข้อใดเป็นจริงต่อไปข้อ2 P เป็นอะไรน้อง P เท็จ R ก็เป็นอะไรน้องเท็จโอ้โหเท็จและเท็จยิ่งได้อะไรเขาไปใหญ่เลยได้เท็จเพราะและมันต้องจริงจริงได้จริงถูกไหมเพราะฉะนั้นข้อ2ใช่ไหมไม่ใช่1 กับ 2ไม่ใช่แล้วนะฮะลุ้นต่อมาข้อ3ครับ P เป็นอะไรครับ P เท็จ S เป็นอะไรน้อง S จริง2ข้างเหมือนกันไหมไม่เหมือนได้อะไรได้เท็จ3ข้อรวดเลยเท็จ3ข้อรวดเลยต่อมาช้อย4 1 2 3 Q เป็นอะไร Q จริง S ก็เป็นอะไรเหมือนกันจริงและจริงได้จริงตอบข้อไหนเป็นจริงแนะนำเลยนะครับใครที่ไม่ชอบคณิตศาสตร์ตรรกศาสตร์คุณน่าจะทำได้ออก2ข้อครับข้อละ3คะแนนรวมกัน6คะแนนเอาไม่เอาดิเป็นพี่เอาน้องนี่ไม่ใช่เซลล์ขายของเลยนะเชียร์เลยนะบอกได้เลยเรียบร้อยนะครับต่อไปครับอีกข้อหนึ่งครับข้อที่4ทุกคนเปิดไปดูข้อ4ข้อ4ประโยคเดียวสั้นๆเลยน้องใครเป็นตัวเชื่อมตรงกลางตอบให้ถูกใครเป็นตัวเชื่อมตรงกลางหรือเอาวงเลยครับหรือบางคนอ่านไม่เป็นแต่รู้ว่าตัวนี้แหละก็ไม่เป็นไรน้องไม่ต้องเรียกชื่อว่าหรือก็ได้น้องรู้ว่าตัวนี้ตรงกลางจบเขาบอกว่าทั้งหมดเป็นอะไรน้องเป็นเท็จใส่ F เลยน้อง
ห้องนี้ใครจำได้ หรือจะเท็จเมื่อไหร่สองข้างเป็นเท็จกับเท็จแสดงว่าข้างหน้าใส่เท็จข้างหน้าคือตัวนี้ครับเป็นตัวเชื่อมสุดท้ายก็ต่อเมื่อข้างหลังเท็จใส่ตรงนี้ก่อนถ้าแล้วเป็นเท็จน้องเขียนไปใส่ตามตำแหน่งนะครับใครใส่ตำแหน่งผิดชีวิตเปลี่ยนนะน้องใส่ให้ดีตรงนี้เป็นเท็จตรงนี้ก็เป็นเท็จจำได้ไหมพี่เคยบอกว่าให้เล่นตัวสั้นหรือตัวยาวก่อนหน้ากับหลังใครสั้นหลังเลยน้องเอา1 2 3เชื่อมตอบอันนี้คือเครื่องหมายท่าอะไรพูดท่าแล้วจะเท็จเมื่อไหร่น้องจริงกับเท็จแสดงว่า P ต้องเป็นจริงเก่งมาก R ต้องเป็นเท็จใส่เลยเนี่ยขอแค่เนี่ยน้องพี่ไม่เชื่อหรอกว่าถ้าน้องตั้งใจน้องจะทำไม่ได้พี่ไม่เชื่อนะครับบอกได้เลยถ้าน้องตั้งใจน้องทำได้แน่นอนนะครับทำได้แน่นอนอ้าวข่าวดีรู้ใครบ้างตอนนี้รู้พีกับรู้อะไรรู้เฮ้ยแสดงว่าตัวหน้าตรงไหนเป็นพีใส่ได้ไหมใส่ได้เอาไหนใส่โชว์ได้พีเป็นอะไรดังๆจริงพีตัวนี้ก็เป็นอะไรดังๆจริงแต่ R ตัวนี้เป็นอะไรพูดเท็จใส่เลยครับตัวหน้าพีจริง R เท็จพี่มีคำถามครับเงยหน้าแล้วบอกพี่อุ๋ยหน่อยครับในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ยังไม่รู้ใครยังไม่รู้คิวแต่พีรู้ยังรู้แล้วจะมีใครกล้าตอบไหมว่าจริงหรือคิวได้อะไรให้ดูอันนี้นิดนึงนี่จำได้ไหมว่าถ้าจริงหรือเมื่อไหร่ตอบอะไรได้เลยดังๆได้จริงเพราะฉะนั้น1 2 3จริงหรือคิวตอบอะไรเลยครับดังๆจริงครับผมนี่เลยจริงไม่ต้องไปสนว่าคิวเป็นใครไม่ต้องไปแคร์ว่าคิวเป็นใครจริงหรือคิวได้จริงยังเพราะฉะนั้นกลับไปท่องที่พี่สอนจำได้ไหมหนูไปท่องซะพี่เชื่อว่าถ้าหนูท่องได้หนูก็ตอบได้น้องเครื่องหมายนี้มันเครื่องหมายท่าอะไรพูดท่าแล้วข้างหลังมีนี้อะไรพูดนิเศษเท็จกลายเป็นอะไรนะครับจริงเพราะฉะนั้นตอนนี้จะกลายเป็นจริงถ้าแล้วจริงเขียนไปเลยจริงถ้าแล้วจริงใครจำได้ไหมว่าจริงถ้าแล้วจริงได้อะไรก็จริงครับผมนี่จริงถ้าแล้วจริงได้จริงแสดงว่าตอนนี้วงเล็บเนี่ยรู้แล้วว่าจริงเขียนเลยครับได้จริงน้องครับมีข่าวดีมาบอกตรงนี้มันเป็นเครื่องหมายก็ต่ออะไรพุทธแล้วก็ต่อเมื่อเป็นเท็จแสดงว่าสองข้างนี้ต้องเหมือนกันหรือต้องไม่เหมือนกันต้องไม่เหมือนกันตอนนี้ก้อนนี้เป็นจริงแปลว่าข้างหน้าต้องเป็นอะไรครับเป็นเท็จทุกคนใส่เลยข้างหน้าต้องเป็นเท็จเพราะก็ต่อเมื่อมันจะได้เท็จสองข้างต้องไม่เหมือนกันเฮ้ยนี่มันอะไรนี่มันและข้างหน้าเป็นอะไรไปแล้วจริงและใครได้เท็จได้เท็จแสดงว่าคิวเป็นเท็จครับโน้ตไปเลยเพราะฉะนั้นครับจากบทสรุปตรงนี้เขียนตามพี่อุ๋ยนะ P เป็นจริง Q เป็นเท็จ R เป็นเท็จนี่แหละคือสิ่งที่โจทย์อยากจะบอกเราทีนี้ข่าวดีรู้ครบแล้วไงต่อ P รู้แล้ว Q รู้แล้ว R รู้แล้วพอรู้ครบแล้วทำไงต่อเอาทั้ง3ตัวไปทำไมเอาไปแทนเขาถามว่าช้อยไหนเป็นจริงมาแทนช้อยกันว่าช้อยไหนเป็นจริงมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับพร้อมนะฮะ1 2 3ช้อย1 P จริง R เป็นเท็จ Q เป็นเท็จไม่เป็นไรครับน้องตรงไหนยังท่องไม่ได้เราจดไว้กลับไปเราไปฝึกท่องทำในวงเล็บก่อน1 2 3วงเล็บเป็นหรือใครจำได้จริงหรือเท็จได้อะไรครับได้จริงเพราะเท็จเนี่ยถ้ามันจะเพราะหรือมันต้องเท็จทั้งคู่ถึงจะได้เท็จอันนี้ได้จริงเสร็จแล้วจริงตัวนี้ไปเชื่อมด้วยเครื่องหมายท่าอะไรครับน้องท่าแล้วจริงแล้วเท็จได้อะไรครับได้เท็จใช่คำตอบไหมข้อแรกยังไม่ใช่เขาถามข้อใดเป็นจริงเราจดไว้ก่อนต่อมาช้อย2ครับ1 2 3 P เป็นอะไรครับจริง Q ของน้องเป็นเท็จ R เป็นเท็จแต่เจอนิเศษจากเท็จกลายเป็นอะไรครับน้องจริงทำในไหนก่อนในวงเล็บขอบคุณมากน้องจริงและเท็จได้อะไรครับ
ได้เท็จเพราะและมันต้องจริงจริงได้จริงเสร็จแล้วข้างหน้าก็เป็นเครื่องหมายและอีกจริงและเท็จได้อะไรครับได้เท็จสรุปข้อ2ก็เป็นเท็จอีกใช่ไหมไม่ใช่น้องสังเกตไหมตรรกศาสตร์เขาชอบวางข้อใช่ไว้ข้างหน้าปะเขาจะวางไว้หลังๆใช่ไหมให้น้องเสียอะไรเสียเวลาเช็คช้อยนะครับส่วนใหญ่นะมันมักจะวางไว้ข้อท้ายๆไม่3 4 5เนี่ยก็จะไล่ไปแต่ส่วนใหญ่จะไม่ใช่2ข้อแรกส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นต่อมาครับข้อที่3ครับแทนด้วยกันครับ P เป็นจริงเสร็จแล้ว Q ของน้องเป็นเท็จ R ของน้องเป็นเท็จทำในวงเล็บก่อนเฮ้ยเครื่องหมายนี้เขาเรียกก็ต่ออะไรน้องก็ต่อเมื่อเท็จเหมือนกันได้อะไรได้จริงข้างหน้าก็จริงข้างหลังก็จริงจริงและจริงได้อะไรตอบเลยดังๆครับจริงสรุปข้อที่ตอบจริงคือข้อไหนนั่นเองข้อ3จบเคลียร์แล้วนะแป๊บเดียวเรามาถึงข้อ5แล้วน้องข้อ5เป็นเรื่องที่เด็กเกลียดที่สุดเขาเรียกว่าเรื่องเลขยกอะไรยกกำลังกับเรื่องล็อกการิทึมมาจะบอกว่า2เรื่องนี้รวมกันออกทั้งหมด3ข้อเพราะฉะนั้น3ข้อน้องว่าเยอะไหมเยอะ3ข้อนี้ถ้าเป็นข้อละ3คะแนนนะก็9คะแนนไปแล้วถ้าเป็นข้อละ3คะแนน2ข้อ6คะแนนข้อละ5 1ข้อรวมกันได้11คะแนนแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องเอ็กโปล็อกพี่บอกเลยน่าเก็บคะแนนมากเลยครับทีนี้จะสอนให้ฟังครับทุกคนดูข้อ5ครับขีดคำว่าผลบวกคำตอบกันเลยแสดงว่าถ้าได้คำตอบเอาคำตอบมาทำอะไรกันตอนจบบวกกันเริ่ม1 2 3 4กำลังอะไรครับ4กำลัง x บวกกับ2อะไรครับ2กำลัง4อันดับแรกทำฐานให้มันทำไมกันก่อนเท่ากันก่อนน้องว่า4ควรทำหรือ2ควรทำ4ทำเป็นเลขอะไรได้2ใครรู้บ้างว่า4คือ2กำลังอะไรครับใช่แต่น้องครับพี่ขอเตือนนะเวลาทำเป็น2กำลัง2อย่าลืมใส่วงเล็บด้วยจ้าข้างนอกมี x ครับผมเอาเขียนไปแสดงว่าน้องเข้าใจเลขยกกำลังนะเนี่ยอุ๊ยพอเป็น2กำลัง2แล้วใครรู้บ้างว่า2กับ x เอามาทำอะไรกันคูณกันกลายเป็น2อะไรครับ2x พี่อุ๋ยหนูไม่เข้าใจว่าทำไมคูณกันมันเป็นกฎครับน้องจดกฎข้อนี้ก่อนเลยเผื่อใครไม่รู้ a กำลัง m วงเล็บ n ให้เอา m กับ n มาคูณกันมันจะกลายเป็น a กำลัง m คูณ n จดไว้คนไหนไม่รู้กฎนี้ลืมนะฮะจดไว้เลยใครรู้จักกฎข้อนี้มั่ง a กำลัง m คูณ a กำลัง n ได้อะไรใครรู้มั่งอันนี้ a กำลังอะไรรวมกันเป็น m อะไรดังๆ m อะไร m บวก n เฮ้ยเก่งเว้ยแล้วถ้า a กำลัง m ส่วนด้วย a กำลัง n จะได้ a กำลัง m อะไรใช่เก่งมากจดไว้ด้วยครับน้องถือว่าน้องก็ยังดีนะที่ยังจำกฎสำคัญได้อันนี้ขอชมนะครับทีนี้มีข่าวดีมาบอกจาก4กำลัง x กลายเป็นเลข2กำลัง 2x แล้วฐาน2แล้วเขาบอกว่าตัวแรกไปบวกกับ2กำลังอะไรข้างหลังครับ2กำลัง4น้องในห้องนี้มีใครรู้ไหม2กำลัง 2x กับ2กำลัง4บวกกันได้ไหมได้ไหมไม่ได้ใครมาบอกว่า a กำลัง m บวก a กำลัง n เอา m บวก n อย่างนี้ได้หรือไม่ได้ตอบไม่ได้ผิดมันรวมไม่ได้จำไว้นะฮะไม่มีกฎของ a กำลัง m บวก a กำลัง n ไม่มีเพราะฉะนั้นตัวนี้รวมไม่ได้ติดไว้เลยทางขวามือครับเรามี65เสร็จแล้วทุกคนสังเกตครับ2กำลัง x ลบ1มันมาจาก x กับ1ลบกันแยกเป็น2กำลังอะไรกับ2กำลังอะไรได้ตอบ2กำลัง x คูณด้วย2กำลังลบอะไรครับลบ1เขียนเลยเดี๋ยวจะให้ดูมุกที่ออกข้อสอบทุกปียังไงพี่อุ๋ยขีดเส้นได้ตรง2กำลัง x ครับเราจะให้2กำลัง x ตัวนี้ครับสมมุติตัวแปรเป็น a และ2กำลัง 2x เป็น a กำลังอะไรดังๆ a กำลัง2ทำไมต้องเป็น a กำลัง2เพราะ 2x มันเยอะกว่า x เขาเรียกวิธีนี้ว่าสมมุติตัวแปรจดไว้เลยออกทุกปีครับใครไม่เอาพี่เอาครับเรื่องนี้สมมุติตัวแปรครับสรุปให้2กำลัง x เป็นใครอีกรอบให้2กำลัง x เป็น a และ2กำลัง 2x ข้างหน้าเป็น a กำลัง2
มันจะกลายเป็น a กำลัง2บวกด้วย2กำลัง4 2กำลัง4ยกกันได้16 2คูณ2คูณ2คูณ2 4ครั้งได้16แล้วตามด้วย65คูณด้วย a 2กำลังลบ1พี่กลับเป็นเศษ1ส่วน2อยู่ล่างเห็นไหมว่าจากสมการเลขยกกำลังตอนนี้กลายเป็นสมการ a แล้วพี่อุ๋ยไม่อยากให้มีหาร2พี่กำจัดได้ไหมครับได้โดยการเอาอะไรคูณตลอดน้อง2ก็จะเป็น 2a กำลัง2 2คูณให้หมดกลายเป็น32แล้วตามด้วย 65a เสร็จแล้วย้าย 65a ไปเป็น 2a กำลัง2ลบ 65a บวก 32เท่ากับ0เสร็จแล้วเข้าสู่การแยกแฟกเตอร์ครับเข้าสู่การแยกแฟกเตอร์ครับแยกแฟกเตอร์พี่แยกให้เลยนะครับอย่างไวนะครับเป็น 2a กับ a ข้างหลัง32ใช้1กับ32แล้วตรงนี้น้องใส่ลบทั้งคู่บางคนบอกเพราะอะไรเพราะใกล้คูณใกล้ได้ลบ 1a ไกลคูณไกลได้เท่ากับ 64a จะรวมกันได้ 65a คำตอบ a มี2ตัวครับคนแรกใครจำได้ครับกลับเป็น1ส่วนใครครับน้อง1ส่วน2คนที่2ตอบ30อะไรพอน้อง32เห็นไหมแค่นี้เองรู้ a แล้วเพราะฉะนั้นนะครับโจทย์สมมุติตัวแปรโน้ตเอาไว้นะข้อนี้ออกทุกปีนะครับออกทุกปีแต่ข่าวร้ายจบหรือยัง a เป็นตัวที่น้องสมมุติ a มาจากใครจำได้ไหม2กำลังอะไรเมื่อกี้2กำลัง x เสร็จแล้วให้น้องกลับเลข1ส่วน2กับ2ขึ้นไปเป็น2กำลังลบอะไรครับลบ1 32น้องสามารถยกกำลัง2กำลังอะไรได้ครับ5เพื่อให้มันเป็นฐานอะไรเหมือนกันฐาน2ซึ่งตอนนี้พอฐาน2เหมือนกันเราจับข้างบนเท่ากันเลย1 2 3 x ตอบอะไร2ตัวคนแรกลบอะไรครับลบ1ขอบคุณครับอีกคนเลขอะไรครับ5โจทย์ต้องการเอาคำตอบมาทำอะไรกันตอนจบบวกกันเพราะฉะนั้นยินดีกับน้องครับคำตอบลบ1บวก5คำตอบเท่าไหร่ตอนจบครับ4ข้อนี้ตอบ4จบครับเพราะฉะนั้นนะครับ5ข้อนี้คงทำให้น้องได้เห็นแล้วว่าเราจะเล่นไม่ได้แล้วถ้าเราเล่นตอนสอบเราจะทำไม่ได้เพราะฉะนั้นไปฝึกให้มากนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเวลาก็หมดลงแล้วนะครับในส่วนวันนี้เนี่ยเราติวมาถึงเรื่องเลขยกกำลังวันนี้เราติวเรื่องอะไรบ้างเรื่องแรกจำนวนอะไรจำนวนจริงแล้วก็เรื่องที่2เรื่องตรรกอะไรครับตรรกศาสตร์แต่เรื่องที่3เราติวมาได้ครึ่งหนึ่งก็คือเรื่องเลขยกอะไรก่อนยกกำลังถามหน่อยว่าถ้าเราทำบ่อยๆน้องว่าเราทำได้ไหมตอนสอบได้เราจะไม่โดนหลอกที่เราโดนหลอกเพราะอะไรเราทำไม่บ่อยเราทำแล้วเราก็เผลอนะครับทิ้งเอาไว้ตอนสอบแล้วก็ลืมนะครับโอเคนะครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเจอกันในเทปต่อไปนะครับครั้งหน้านะครับขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับติวเข้มเติมเต็มความรู้กันไปแล้วนะครับกับครูพี่อุ๋ยนะครับวิชา A Level คณิตศาสตร์นั่นเองนะครับน้องๆน่าจะได้ทั้งความรู้แล้วก็ได้ทั้งความสนุกกันไปแบบจัดเต็มกันเลยนะครับถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยอยากทบทวนนะครับหรือว่าอยากดูย้อนหลังนะครับสามารถตามเข้าไปดูได้เลยนะครับที่ www.etvthai.tv นะครับแล้วก็เข้าไปกดติดตามที่ Facebook Page ติวเข้มเติมเต็มความรู้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับตัวที่สามารถถอดรูทได้หรือว่าถอดรากได้นะครับรากที่น้องจะได้เจอสำคัญมากๆเลยนะครับในวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยรากที่น้องจะได้เจอก็จะมีพวกรากที่2รากที่3นะครับ